พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของฮีเซตนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หลุม 15 พา 3 ของสนามกอล์ฟริเวอร์เดลนะครับซึ่งหลุมนี้มีรางวัลโฮลอินวันด้วยถ้าท่านผู้ชมนะสนใจที่จะมาประลองฝีมือเชิญได้ที่สนามนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพนักนะครับวันนี้โจทย์หรือการบ้านของเราก็คือเรื่องของ positive thinking day คิดในแง่บวกนะครับนึกไปนึกมาขอเล่นคำนิดนึงแล้วกันอย่าคิดแต่จะบวกในที่นี้คือบวกลบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเล่นกับลมนะครับข้อมูลที่ผมเชื่อว่านักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่มีอยู่ในหัวก็คือว่าถ้าลมไม่ว่าจะตามลมหรือทวนลมก็ดี1 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับหรือประมาณ 1.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะส่งผลกับลูกกอล์ฟระยะทางในการตีนั้นประมาณ1 หลาหมายความว่าถ้าคุณตีทวนลมนะครับ10 ไมล์ต่อชั่วโมงระยะคุณจะหายไป10 หลาหรือตีตามลม10 ไมล์ต่อชั่วโมงระยะเราจะเพิ่มมา10 หลาจริงๆแล้วความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดโดยสิ้นเชิงอาร์ติเคิลที่ว่านี้นะครับเป็นอาร์ติเคิลที่เขียนโดยคุณจัสตินเพชเจนนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของเอฟเฟกต์ของลมที่เกี่ยวข้องกับระยะซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีของ TrackMan มาช่วยจับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ของลมถ้าเราพูดถึงว่าเท่านั้นเท่านี้ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยมันมีผลอย่างไรกับลูกกอล์ฟเป็นอย่างที่เราคิดหรือความเชื่อของเราที่มีมาแต่ดั้งเดิมหรือไม่ซึ่งออกมาไม่ถูกต้องเลยเอฟเฟกต์ของลมที่มีนะครับจะมีผลกับระยะทวนลมมากกว่าตามลมที่ตัวเลขลมเดียวกันยกตัวอย่างของ PGA Tour นะครับซึ่งโดยเฉลี่ยเหล็ก6ของ PGA Tour นั้นจะโดยประมาณคือ183 หลานะครับโดยลม10 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็นกรณีตีทวนลมนั้นจะมีผลกับลูกกอล์ฟถึง18 หลาหมายความว่าตีแล้วหายไป18 หลานั่นเองในขณะที่เหล็ก6เดียวกันนี้นะครับนำมาตีตามลมปรากฏว่าได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเพียง14 หลานั่นหมายความว่ามี4 หลานะครับที่แตกต่างกันก็คือทวนลมหายไป18ตามลมกลับได้มาแค่14นั่นเองนะครับกรณีของ LPGA Tour นะครับซึ่งอาจจะระยะทางสั้นลงมาอีกนะครับเหล็ก6อาจจะประมาณ160นะครับระยะทางเวลาเราตีทวนลมระยะจะหายไปประมาณ13ตีตามลมจะได้มาประมาณ11นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วยิ่งลูกกอล์ฟเราอยู่ในอากาศนานเท่าไหร่เอฟเฟกต์ของลมมีมากขึ้นเท่านั้นและเอฟเฟกต์ของลมนั้นกรณีตีทวนลมจะมีมากกว่าตีตามลมเสมอนะครับอันนี้เราพูดถึงระยะทางแครี่ในอากาศส่วนเวลาตกบนพื้นจะเป็นแฟร์เวย์ก็ดีบนกรีนก็ดีก็ต้องมาคำนวณต่อนะครับเพราะว่าการตีทวนลมเวลาลูกตกจะตกในมุมที่เป็นแนวดิ่งที่มากกว่าการตีตามลมซึ่งจะตกมาในแนวที่ราบกว่าก็อาจจะทำให้ระยะทางในการวิ่งนั้นมีมากกว่าอีกอันนั้นก็ต้องไป adjust กันต่อไปเพราะฉะนั้นการตีตามลมหรือทวนลมก็ดีอย่าคิดแต่จะบวกมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการตีกับลมแล้วก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรผมนับจากสถิติที่เราเห็นในอาร์ติเคิลวันนี้จากตารางที่เราเห็นในขณะนี้เนี่ยนะครับจำไว้เลยเผื่อนะครับเผื่อให้มากกว่าที่เราเคยเผื่ออีกสัก1 เบอร์แล้วดูซิว่าผลงานจะดีขึ้นอย่างไรนะครับแล้วค่อยไป adjust อีกทีเพราะแต่ละคนนะครับระยะทางในแต่ละเหล็กอาจจะตีได้ไม่เท่ากันเพราะนั้นเอฟเฟกต์ของลมก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองลองเอาความคิดนี้ไปปรับใช้ในสนามจริงคิดว่าลมน่าจะเป็นอุปสรรคที่น้อยลงสำหรับท่านนักกอล์ฟเดี๋ยวไปชมโปรอุ๋ยต่อครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากส่วนผมขอตัวไปเล่นหลุม 15 ที่ริเวอร์เดลซะก่อนนะครับสวยงามเหลือเกิน